วันนี้มาสถานการณ์ดูสิเนี่ยโอ้ฝนมาอย่างเดียวก็ไม่ได้เอาลมมาด้วยโอ้โหดูสภาพตอนนี้หมดเลยเสาไฟแรงสูงคันนี้ก็หนักหน่อยอันนี้ก็คือ Isuzu GFR น่าจะประมาณปี 93 อยู่ใต้ต้นไม้ก็หักโค่นใส่เสาไฟที่หักอยู่ก็อยู่ประมาณไฟแรงสูงเนาะ1 2 3 4 5 6 7น่าจะประมาณ7ช่วงเสาอันนี้ก็จะเป็นผู้ประสบภัยผู้เสียหายอันนี้ผู้เสียหายไปวันนี้ที่สวรรคโลกบริเวณ4แยกหลักเมืองหน้าร้านเพยสเต็กเพยสเต็กก็ได้รับความเสียหายรถยนต์30 คันก็โดนเสาไฟและสายไฟแรงสูงขนาด 22 กิโลโวลต์ทับได้รับความเสียหายไปตอนนี้หน่วยกู้ภัยแล้วก็การไฟฟ้าก็กำลังเคลียร์พื้นที่กันแล้วก็คงจะหาวิธีลดผลกระทบให้กับผู้เดือดร้อนรายงานแทนนี้เราจะขึ้นเมื่อไหร่